ของ ISIS โคราซานหรือว่า IS โคราซานเนี่ยออกมากล่าวอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นและแม้ว่าทางการสหรัฐอเมริกาหรือว่าสหภาพยุโรปยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นยูเครนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีแต่ว่าเรื่องนี้นะคะทางการของรัสเซียโดยเฉพาะผู้นำของรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่คิดแบบนั้นในบางช่วงของการประชุมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทางด้านของปูตินบอกว่าการโจมตีครั้งนี้แม้ว่าจะมีการกล่าวอ้างว่าดำเนินการโดยกลุ่มอิสลามิกหัวรุนแรงแต่ว่าสหรัฐอเมริกาพันธมิตรพยายามปกปิดประเด็นเรื่องนี้ว่ายูเครนไม่เกี่ยวข้องโดยยืนยันว่ายูเครนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทางด้านของวลาดิเมียร์ปูตินตั้งคำถามแบบนี้ว่าแล้วถ้าเกิดมันเป็นการโจมตีจากกลุ่มก่อการร้าย ISK หรือว่า IS โคราซานจริงเนี่ยใครได้ประโยชน์จากสิ่งนี้ขณะเดียวกันหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของรัสเซียกำลังสอบสวนผู้กระทำความผิดที่ถูกจับกุมแล้วก็ดำเนินการขึ้นศาลซึ่งการสอบสวนนั้นจะทำแบบมืออาชีพไม่มีอคติทางการเมืองและประเด็นการสอบสวนครั้งนี้จะมีการตั้งคำถามหลายข้ออย่างเช่นองค์กรอิสลามหรือแม้กระทั่งผู้ก่อการร้ายสนใจการโจมตีรัสเซียจริงหรือไม่หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่มีการกล่าวอ้างนั้นมีการก่ออาชญากรรมในช่วงของเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่สักการะสำหรับชาวมุสลิมทุกคนได้อย่างไรประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ากองกำลังของยูเครนตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีการสูญเสียกำลังพลทั้งแนวหน้ายูเครนพยายามที่จะฝ่าด่านหรือว่าฝ่าชายแดนรัสเซียด้วยการยิงพลเรือนในเบลกอรอดมีการยิงขีปนาวุธในไครเมียทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นการตั้งข้อสังเกตของวลาดิเมียร์ปูตินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือตรรกะการโจมตีของผู้ก่อการร้ายหรือว่านั่นคือการข่มขู่รัสเซียและก็มีการปฏิบัติตามคำสั่งของสหรัฐอเมริกาจากทางด้านของยูเครนด้วยค่ะในขณะที่ทางด้านมาเรียสคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐแน่ใจหรือที่บอกว่าเป็นฝีมือของกลุ่ม IS หรือว่า ISIS นะฮะที่มีการโจมตีงานคอนเสิร์ตของรัสเซียเนี่ยเธอบอกว่าคุณลองคิดดูใหม่อีกครั้งได้ไหมคุณลองคิดดูอีกรอบได้ไหมซาคาโรวาบอกว่าสหรัฐเนี่ยพยายามที่จะกระจายข่าวกล่าวหาป้ายความผิดให้กับกลุ่ม IS หรือว่า ISIS เพื่อปกป้องยูเครนพร้อมกันก็ชี้ว่าสหรัฐเนี่ยเคยให้การสนับสนุนกลุ่มนักรบมูจาฮิดีนให้เปิดศึกกับกองกำลังโซเวียตเนี่ยในอดีตด้วยนะครับทั้งนี้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของรัสเซียได้จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ย11 คนรวมทั้งมือปืน4 คนผู้ก่อเหตุกราดยิงในโครคัสซิตี้ฮอลล์ที่มอสโกเนี่ยนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตตอนนี้เนี่ยอย่างน้อย137 คนบาดเจ็บอีก182 คนนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ยกลุ่ม IS หรือว่ากลุ่ม ISIS ออกมาอ้างเป็นผู้ก่อเหตุพร้อมเผยคลิปกราดยิงเพื่อยืนยันขณะที่สหรัฐก็ออกมาสนับสนุนข้ออ้างของ IS ทันทียืนยันว่าเคยเตือนรัสเซียไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วว่ากลุ่มก่อการร้ายเตรียมก่อเหตุในรัสเซียอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นไม่มีการพูดถึงกลุ่มเหล่านี้ระหว่างการแถลงข่าวแต่กลับชี้ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นพยายามหลบหนีไปยูเครนซึ่งตอนนี้เนี่ยทั้งหมดนั้นก็ถูกจับกุมแล้วก็ถูกตั้งข้อหาในเรื่องของการก่อการร้ายนะครับสอดคล้องกันกับการนักวิจัยจากศูนย์อาหรับแล้วก็อิสลามศึกษาแห่งสถาบันวิทยาศาสตร์รัสเซียนะคะก็คือกิโรรีลุกยางลอฟเนี่ยเขามีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายเนี่ยพยายามหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุแล้วก็สารภาพว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะเรื่องเงินประเด็นเรื่องนี้มันบ่งชี้ว่านี่คือทหารรับจ้างมากกว่าจะเป็นกลุ่มคนที่มีอุดมการณ์ในเรื่องของอิสลามและขณะเดียวกันยังมีการตั้งข้อสังเกตด้วยว่าจริงๆแล้วกลุ่ม IS หรือว่า ISIS เนี่ยทำหน้าที่ในนามของการกระทำของผู้ก่อการร้ายมีการระดมทุนมานานหลายปีในอัฟกานิสถานถ้ามีการรวมกลุ่มกันเนี่ยประเด็นเรื่องนี้ดูเหมือนว่าองค์กรนี้จะไม่มีความสนใจโดยตรงต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในรัสเซียหรือว่ายุโรปตะวันออกแต่อย่างใดขณะที่ทัตยามอสคาโลวาคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งรัสเซียเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ประชาคมโลกต้องรวมตัวกันในการค้นหาผู้วงการและก็ต้องรู้ให้ได้ว่าใครที่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังและต้องรับผิดชอบถึงเรื่องนี้ส่วนประเด็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนะคะตอนนี้มีการดำเนินการอยู่ซึ่งจำเป็นต้องยืนยันรวมไปถึงรอข้อมูลจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายที่เป็นทางการต่อไปด้วยค่ะก็คือดูเหมือนว่าผู้เชี่ยวชาญเองนั้นก็ไม่เชื่อนะฮะว่าเหตุที่ก่อขึ้นนั้นเนี่ยเป็นฝีมือของกลุ่ม ISIS หรือว่ากลุ่ม IS นะครับแต่ว่ามองว่ามันมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังรวมถึงบอกว่าพวกนี้ที่ก่อเหตุนั้นเนี่ยเป็นทหารรับจ้างนะครับในขณะที่ฝั่งของมาโกรูบิโอวุฒิสมาชิกแห่งรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกานะครับก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในรัสเซียนั้นเนี่ยครับก็แสดงให้เห็นว่ากลุ่มหัวรุนแรงรัฐอิสลามได้กลับมาปฏิบัติการอีกครั้งในอัฟกานิสถานหลังจากการถอนตัวของสหรัฐเนี่ยเมื่อปี 2564 โดยข้อเท็จจริงที่ว่า ISIS โคราซานหรือว่า IS โคราซานหรือว่า ISIS-K เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มรัฐอิสลามที่มีฐานอยู่ในอัฟกานิสถานเป็นหลัก
ได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบต่อการกระทำที่โหดร้ายนี้แสดงให้เห็นว่ากลุ่มไอซิสได้กลับมายืนหยัดอีกครั้งและอาจวางแผนโจมตีที่อื่นด้วยทางด้านมาโกรูบิโอนั้นบอกว่าไอซิสเคสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่นี่เป็นดังตามที่เคยเตือนเอาไว้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเราถอนตัวออกจากอัฟกานิสถานอย่างเร่งรีบเพราะนี่เป็นการให้พื้นที่ปฏิบัติการแก่ผู้ก่อการร้ายในการจัดระเบียบพวกเขากันใหม่ทั้งนี้เมื่อคราวที่สหรัฐออกมาจากอัฟกานิสถานนั่นก็ทำให้สหรัฐไม่สามารถทำการโจมตีแบบปกติได้อีกต่อไปตอนนี้ไอซิสสามารถปฏิบัติการได้อย่างเปิดเผยแล้วไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตอลิบันต้องการเจาะเข้าโจมตีพวกเขามากแค่ไหนก็ทำไม่ได้เพราะกลุ่มตอลิบันไม่มีความสามารถเช่นนั้นอีกต่อไปขณะที่กลุ่มไอซิสหรือว่า IS ก็ได้พบพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติการและมีแนวโน้มว่าจะมองหาฐานทัพที่เหมาะสมเพิ่มเติมด้วยทั้งนี้มาโกรูบิโอนั้นได้ชี้เห็นว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมากลุ่มหัวรุนแรงของกลุ่มรัฐอิสลามได้ก่อเหตุโจมตีหลายครั้งในอัฟกานิสถานและอิหร่านขณะที่การสังหารหมู่ในดินแดนรัสเซียครั้งนี้ก็สามารถหมายความได้ว่าพวกเขาจะพยายามทำสิ่งที่คล้ายกันนี้ในสหรัฐเช่นเดียวกันและน่าจะอีกไม่ช้านี้เพราะความปรารถนาของพวกเขานั้นไปไกลกว่ารัสเซียและอิหร่านพวกเขาต้องการทำสิ่งนี้ในสหรัฐดังนั้นสหรัฐจึงควรมีความกังวลต่อภัยคุกคามเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะกลุ่มหัวรุนแรงรัฐอิสลามอาจมีการใช้เครือข่ายเพื่อเข้าประเทศผ่านชายแดนสหรัฐและเม็กซิโกด้วยนี่คือสว.สหรัฐก็ออกมาเตือนนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุแบบรัสเซียในสหรัฐอเมริกาและอาจจะไม่นานหลังจากนี้ด้วยครับวันที่ 29 ธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการยิงขีปนาวุธร่อนของรัสเซียเนี่ยเข้าไปในบางช่วงหรือว่าข้ามเข้าไปพรมแดนของโปแลนด์เนี่ยปรากฏว่าทางด้านของพาเวล วอรอนสกี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศโปแลนด์ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ถึงประเด็นการที่เชิญเอกอัครราชทูตของรัสเซียประจำโปแลนด์เนี่ยมาอธิบายมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าเอกอัครราชทูตของรัสเซียประจำโปแลนด์เนี่ยไม่ได้มาอธิบายถึงประเด็นเรื่องนี้ซึ่งพาเวล วอรอนสกี้เนี่ยบอกว่าสิ่งที่กำหนดเอาไว้ในอนุสัญญาเวียนนาเนี่ยกำหนดว่าหน้าที่ของเอกอัครราชทูตในประเทศเอาไว้ชัดเจนว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าต้องมีการปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงการต่างประเทศหรือแม้กระทั่งเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นการตั้งคำถามว่าวันนี้เองทางการของเอกอัครราชทูตของรัสเซียได้มีการปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงการต่างประเทศในรัสเซียหรือไม่ทางด้านของอันเดรเยฟเอกอัครราชทูตของรัสเซียประจำโปแลนด์นะคะก็ชี้แจงว่าสิ่งที่ไม่ได้เข้าไปอธิบายเนี่ยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเขามองว่าการพูดคุยหัวข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลถ้าเกิดยังไม่มีการพิสูจน์ข้อตกลงหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใดๆเพราะว่าตอนที่ได้รับแจ้งมาเพียงแค่เรื่องของเหตุการณ์ดังกล่าวเพราะถามหาหลักฐานต่างๆทางการของโปแลนด์นะไม่ได้บอกว่ามีหลักฐานอย่างไม่ได้บอกว่ามีหลักฐานอะไรเกิดขึ้นบ้างขณะเดียวกันยังคงต้องรอการยืนยันนะหลักฐานต่างๆที่เกิดขึ้นจากการกล่าวหาของทางโปแลนด์ด้วยค่ะครับในขณะที่ทางการอิสราเอลนั้นเนี่ยครับได้ออกมาโวยนะครับถึงชาติยุโรป4ประเทศเดินหน้ารับรองรัฐปาเลสไตน์ว่าเป็นการตกรางวัลให้กับกลุ่มก่อการร้ายและก็จะทำให้ความเป็นไปได้ต่อความสำเร็จในการแก้ไขความขัดแย้งนั้นเนี่ยมันหายไปนะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ